บไม้เปลี่ยนสีในญี่ปุ่นที่สวยที่สุดในชีวิตที่ต้องไปสักครั้งญี่ปุ่นกำลังเข้าสู่ใบไม้เปลี่ยนสีแล้วนะคะฤดูที่ทั้งเมืองถูกแต่งแต้มด้วยสีส้มแดงเหลืองของใบไม้ไม่ว่าจะเดินไปมุมไหนก็เต็มไปด้วยบรรยากาศโรแมนติกอบอุ่นและน่าจดจำที่สุดวันนี้เราจะพาทุกคนออกเดินทางไปชม5จุดหมายที่คนญี่ปุ่นและนักท่องเที่ยวทั่วโลกยกให้เป็นที่สุดของการชมใบไม้เปลี่ยนสีบอกเลยว่าถ้าได้เห็นกับตาต้องร้องว้าวแน่นอนค่ะ1โจซันเคฮอกไกโดที่แรกเราจะมาเริ่มกันที่โจซันเคเมืองน้ำพุร้อนชื่อดังในฮอกไกโดนี่คือจุดหมายยอดนิยมสำหรับคนที่อยากสัมผัสเสน่ห์ของใบไม้เปลี่ยนสีในบรรยากาศเงียบสงบธรรมชาติที่ถูกโอบล้อมไปด้วยภูเขาและสายน้ำยิ่งช่วงปลายตุลาคมจนถึงต้นเดือนพฤศจิกายนสีสันก็จัดจ้านที่สุดสะพานพุทธทางนี้ซึ่งทอดยาวเหนือแม่น้ำคิโคจิคือจุดเช็คอินที่บอกเลยว่าพลาดไม่ได้นะคะ 2. คามิโคจินากาโนะต่อมาเราจะพาคุณมาที่คามิโคจิดินแดนแห่งเทือกเขาแอลญี่ปุ่นนี่คือสวรรค์ของนักเดินป่าและคนรักธรรมชาติจุดเด่นอยู่ที่สะพานคัปปาบาชิซึ่งทอดผ่านแม่น้ำอาซึสะใส่สะท้อนยอดเขาโฮตากะที่ยิ่งใหญ่ยามใบไม้เปลี่ยนสีภูเขาจะถูกแต่งแต้มด้วยสีเหลืองทองและสีส้มสดใสเหมือนภาพวาดที่มีชีวิตเลยค่ะ 3. เกียวโตเมืองประวัติศาสตร์ถ้าพูดถึงเมืองที่สวยที่สุดในฤดูใบไม้เปลี่ยนสีคงไม่มีใครไม่คิดถึงเกียวโตเมืองหลวงเก่าแห่งนี้เต็มไปด้วยวัดเก่าแก่ศาลเจ้าและสวนญี่ปุ่นโบราณช่วงพฤศจิกายนทั่วทั้งเมืองจะถูกอบล้อมด้วยสีแดงส้มสดใสโดยเฉพาะวัดคิโยมิสึซึ่งมองเห็นวิวเมืองและใบไม้เปลี่ยนสีทั่วหุบเขาหรือจะไปเดินเล่นที่เส้นทางโทรอีสีแดงนับพันต้นของศาลเจ้าฟูชิมิอินาริก็จะได้บรรยากาศที่ทั้งขลังและโรแมนติกในเวลาเดียวกัน 4. คามาคุระเมืองริมทะเลใกล้โตเกียวไม่ไกลจากโตเกียวก็มีอีกหนึ่งจุดหมายที่ทุกคนก็หลงรักนั่นคือคามาคุระเมืองเก่าแก่ริมทะเลที่มีเสน่ห์ไม่แพ้เกียวโตเลยค่ะไฮไลท์คือวัดใหญ่ไดบุสึวัดฮาเซเดระและเส้นทางเดินเล่นที่โอบล้อมด้วยต้นไม้ใหญ่ 5. คลองโอตารุฮอกไกโดและปิดท้ายชมใบไม้เปลี่ยนสีที่เมืองโอตารุเมืองโรแมนติกที่มีคลองเก่าเป็นเอกลักษณ์และเล่นเรียบคลองท่ามกลางเศรษฐกิจและใบไม้สีแดงส้มบรรยากาศเหมือนอยู่ในภาพยนตร์รักโรแมนติกยิ่งคือ5จุดชมใบไม้เปลี่ยนสีที่สวยที่สุดในญี่ปุ่นแต่ละที่มีเสน่ห์และบรรยากาศไม่เหมือนกันเลยค่ะไม่ว่าคุณจะหลงรักความโรแมนติกของคลองโอตารุความยิ่งใหญ่ของคามิโคจิหรือความงดงามแบบโบราณของเกียวโตฤดูใบไม้เปลี่ยนสีในญี่ปุ่นคือช่วงเวลาที่ควรไปสัมผัสด้วยตัวเองสักครั้งในชีวิตถ้าใครอยากไปสัมผัสด้วยตาตัวเองจริงๆเรามีแพ็กเกจแนะนำค่ะให้คุณเดินทางไปเก็บความทรงจำสวยๆเหล่านี้ได้ง่ายๆเพราะมีทีมงานดูแลครบทุกขั้นตอนจองทัวร์กับสยามโปรเอ็กซ์ซันต้าวันนี้ได้เดินทางไปชมใบไม้เปลี่ยนสีที่สวยที่สุดในญี่ปุ่น